ายจากคนวิลาสวรรค์ครับวันนี้จะมาทำไข่ต้มครับขั้นตอนแรกเราต้องรอให้เราเปิดไฟใส่น้ำใส่หม้อและเอาไข่ใส่หม้อลงไปค่อยๆใส่ห้ามโยนไม่งั้นไข่จะแตกแล้วน้ำจะกระเด็นรอนานไหมคะรอประมาณ 5-10 นาทีครับต้องระหว่างรอเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ครับครับแค่นี้นะครับถ้าเรียบร้อยทำไงต่อครับถ้าเรียบร้อยเราก็ออกมาแล้วปิดตอกไข่ปิดไฟเราปิดไฟที่ข้ามาปิดไฟพลิกมาเลยหลบพลิกมาเลยพลิกกลับด้านเมื่อกี้ถูกแล้วด้านเมื่อกี้ถูกแล้วโอเคเก่งมากครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำนมชมพูกันอันดับแรกเราต้องมีแก้วช้อนคนนมและน้ำแดงอันดับแรกเราต้องเทนมตามปริมาณที่เราต้องการอันดับที่สองเทน้ำแดงอันดับที่สามคนให้เข้ากันพอเข้ากันเสร็จเราต้องนำไปแช่ตู้เย็นแล้วมันจะกลายเป็นนมชมพูเย็นและเราสามารถนำมากินได้สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำวุ้นกันอันดับแรกเราต้องเตรียมผงวุ้นแม่พิมพ์น้ำร้อนและน้ำอุ่นอันดับแรกเราน้ำร้อนเทใส่ผงวุ้นเราต้องเทระวังเพราะว่าน้ำอาจจะกระเด็นได้อันดับต่อไปเอาช้อนมาคนให้ผงเข้ากับน้ำให้ผงละลายอันดับต่อไปเอาน้ำอุ่นเทใส่แล้วคนอีกรอบหนึ่งต่อไปเราจะนำแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้เราจะนำผงวุ้นเราจะนำวุ้นใส่แม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้พอใกล้หมดแล้วเราสามารถเทได้เลยนะคะแต่ต้องระวังจับแก้วไว้ด้วยสนุกเดี๋ยวโดนแก้วนะคะอันดับต่อไปพอเราทำเสร็จหมดแล้วเราต้องนำไปแช่ตู้เย็นพอแข็งแล้วเราสามารถเอามากินได้ขอบคุณค่ะสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำขนมปังทามายองเนสครับก็เราต้องมีขนมปัง2แผ่นและมายองเนสครับอันดับแรกเราเอาช้อนเอามายองเนสทาขนมปังหยิบขึ้นขนมปังขึ้นมาได้ครับลูกพอเราทาขนมปังเสร็จแล้วถ้าบ
างคนอยากกินเลยก็สามารถกินได้ แต่ถ้าบางคนเอาไปอบเราก็สามารถอบได้ โดยใช้เครื่องแบบนี้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำโจ๊กซึ่งเป็นอาหารที่เรากินเวลาวันที่เร่งรีบสุดก็สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมคือถ้วยโจ๊กแล้วก็น้ำร้อนหนึ่งแก้วค่ะอันดับแรกเราเทโจ๊กลงไปในถ้วยอันดับที่สองเทน้ำร้อนลงไปครับอันดับที่สามคนให้เข้ากันครับพอเข้ากันแล้วก็